คุณครับ ผมขอรบกวนหน่อยได้ไหมครับ มีอะไรหรือเปล่าคะ ผมอยากจะขอน้ำร้อนหน่อยนะครับ พอดีผมซื้อมาม่ามา แต่ไม่รู้จะไปต้มที่ไหน ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ รบกวนหน่อยนะครับ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะครับ วันนี้ข้างนอกอากาศร้อน เข้าไปกินข้างในร้านก่อนไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ เอ้า แม่โทรมา ฮัลโหลครับแม่ เฮ็ดหยังอยู่ลูก ฟ้าวกินข้าวอยู่ครับ จะบ่าย 2 แล้วเด้ เพิ่งสิกินข้าวบ่ แล้วลูกได้หยังกิน ฟ้ากินข้าวกับข้าวผัดครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ ก็แซ่บอยู่ครับแม่ แม่โทรมามีหยังเนาะครับ อาทิตย์หน้าน้องก็สิเปิดเทอมแล้ว แต่ตอนนี้ค่าเทอมน้องยังขาดอยู่ตั้ง 1,000 โตซ่อยน้องแหน่เด้อ ได้ครับแม่ เดี๋ยวฟ้าจะฟ้าวหาเงินส่งไปให้เด้อครับ สู้ๆ เด้อ เป็นจั่งใดแหน่ เฮ็ดงานเมื่อยบ่ บ่เมื่อยดอกครับ แม่ดูแลตัวเจ้าของนำเด้อครับ โตก็คือกันเด้อ ดูแลเจ้าของดีๆ ถ้าเมื่อยก็พัก อย่าหักโหมงานหลายๆ เด้อ ครับแม่ ฮักแม่เด้อครับ ทำไงดีล่ะเนี่ย เงินขาดอีกตั้ง 700 วันนี้ต้องวิ่งงานถึงเช้าแน่เลย เอาวะ คนเป็นพี่ต้องหาทางออกให้ได้ สู้เพื่อแม่กับน้อง พี่คะ ได้แล้วค่ะ ส่วนนี้เป็นรางวัลให้กับคนสู้ชีวิตนะคะ คุณ นี่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้น้องได้เรียนหนังสือ สู้ๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณแทนแม่กับน้องผมด้วยครับ